Laos is gearing up for the upcoming 19th Asian Games in China's Hangzhou. Aiming at medals, some athletes and a coach have shared their views with Jinhua. ข้าพเจ้าชื่อเท่านุ่มส่วนอดีเป็นนักกีฬากระโดดทีมชาติลาวเจ้าทางพวกเขาก็มีความคาดหวังให้ได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับมาให้ประชาชนลาวเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเขาก็เคยสร้างผลงานมาคือสุดเอเชียนเกมครั้งล่าสุดอยู่ประเทศอินโดกีฬากระโดดเขาก็สามารถญาติได้เหรียญเงินเนาะเหรียญหนึ่งเจ้าแต่ว่าสุดนี้เขาก็สิเฮ็ดเต็มที่เจ้าข้าพเจ้าชื่ออาจารย์จันไดเพียรเทพรับผิดชอบครูฝึกทีมกระโดดทีมชาติลาวภาคภูมิใจอันที่หนึ่งคือได้ดีใจที่ทั้งทีมชาติกระโดดเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่19ที่ประเทศจีนหรือหางโจวเนาะได้ยินข่าวว่าเป็นเมืองที่งามและก็ใหญ่สามารถจัดเอเชียนเกมได้เจ้าสำหรับกระโดดทีมชาติลาวครั้งนี้เนาะแม่นว่าพวกเขาคาดหวังเนาะตั้งเป้าไว้ว่าจะสามารถญาติเอาเหรียญใดเหรียญหนึ่งมาสู่พี่น้องชาวลาวคิดว่าน้องงานกีฬาเอเชียนเกมที่หางโจวนี้แต่ถือว่ามีบทบาทสร้างความสามัคคีในภาคพื้นอาซีของพวกเขาเนาะก็ถือว่าเอเชียนเกมครั้งนี้ประเทศจีนนะครับเกียรติเป็นเจ้าภาพก็คิดว่าจะสร้างความสามัคคีฮักแพงความเป็นมิตรภาพอันดีภายในอาซีพวกเขาจะข้าพเจ้าชื่อท้าวบี้แสงสุรินทร์เป็นตอนนี้แม่นเป็นนักกีฬาเบสบอลแห่งชาติลาวสำหรับงานกีฬาแข่งขันอาเซียนเกมในครั้งนี้ที่ฮังโจวเนาะก็มีความคาดหวังที่ว่าพวกเราตั้งใจไว้สูงเพราะว่าอยากชนะให้ได้ว่าทีมใดทีมหนึ่งก็อยากชนะให้ได้สำหรับการฝึกซ้อมของพวกเราแม่นเก็บตัวมาได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วก็ตอนนี้กำลังเกี่ยวฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกซ้อมอยู่ที่เดินกีฬาหลัก16เดินกีฬาเบสบอลหลัก16เลยคิดว่าตอนนี้แม่นประมาณ95แล้ว